สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ No Story อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอ12นายกรัฐมนตรีไทยที่ดำรงตำแหน่งไม่ครบ1ปีโดยปกตินายกรัฐมนตรีของไทยจะดำรงตำแหน่งเป็นระยะเวลา4ปีแต่นายกไทยส่วนใหญ่แทบไม่มีใครอยู่ครบวาระอะไรที่ทำให้การดำรงตำแหน่งถึงสั้นมาติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะคนที่1พระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นขุนนางนักกฎหมายและนักการเมืองชาวสยามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสยามคนแรกภายหลังการปฏิวัติสยามพ.ศ. 2475ซึ่งเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญดำรงตำแหน่งวันที่28มิถุนายนพ.ศ. 2475ถึงวันที่21มิถุนายนพ.ศ. 2476พญามโนปกรณ์นิติธาดาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง358วันเพราะถูกคณะราษฎรยึดอำนาจในเหตุการณ์รัฐประหารเงียบเนื่องจากมีแนวคิดจะฟื้นฟูระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และพยายามนำร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการตั้งญัตติร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาซึ่งขัดต่อเจตนารมณ์ของคณะราษฎรที่ต้องการให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เสร็จสิ้นจึงนำไปสู่การรัฐประหารและถูกเนรเทศออกนอกประเทศคนที่2นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยคนที่30ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถัดจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งวันที่22สิงหาคมพ.ศ. 2566ถึงวันที่14สิงหาคมพ.ศ. 2567นายเศรษฐา ทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง358วันเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติ5-4วินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเนื่องจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นขาดคุณสมบัติฐานมีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งไปทางคณะคนที่3พลเอกชวลิต ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีไทยคนที่22อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงอดีตผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอดีตผู้บัญชาการทหารบกและอดีตรักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุดดำรงตำแหน่งวันที่25พฤศจิกายนพ.ศ. 2539ถึงวันที่9พฤศจิกายนพ.ศ. 2540พลเอกชวลิต ยงใจยุทธดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง349วันพอต้องลาออกหากเกิดเหตุพฤษภาธมิฬซึ่งเป็นการประท้วงใหญ่ต่อต้านรัฐบาลของตัวเองจากความไม่ชอบธรรมในการสืบทอดอำนาจหลังจากรัฐประหาร2534ทำให้รัฐบาลเผชิญแรงกดดันมหาศาลจนสุดท้ายต้องยอมถอยและเปิดทางให้มีการตั้งรัฐบาลใหม่คนที่4หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนายกรัฐมนตรีไทยคนที่6เป็นนักการเมืองนักกฎหมายนักการทูตและนักวิชาการชาวไทยดำรงตำแหน่งวันที่17กันยายนพ.ศ. 2488ถึงวันที่8ตุลาคมพ.ศ. 2519หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลายครั้งแต่เป็นระยะเวลาสั้นๆในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2พอท่านผู้นำฝ่ายค้านในรัฐสภาและพรรคประชาธิปัตย์มักจะถูกจัดตั้งรัฐบาลผสมที่เปราะบางและอยู่ได้ไม่นานเนื่องจากความขัดแย้งทางอำนาจและอุดมการณ์ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองคนที่5แพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยคนที่31ดำรงตำแหน่งวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2567ถึงวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2568แพทองธาร ชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง319วันฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนื่องจากพฤติกรรมในคลิปเสียงกับฮุนเซนเป็นผลประโยชน์กับทางกัมพูชามากกว่าผลประโยชน์ของชาติทำให้ประชาชนขาดความเลื่อมใสและทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งในที่สุดคนที่6สมัคร สุนทรเวชนายกรัฐมนตรีไทยคนที่25เป็นนักการเมืองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายกระทรวงดำรงตำแหน่งวันที่29มกราคมพ.ศ. 2551ถึงวันที่9กันยายนพ.ศ. 2551สมัคร สุนทรเวชดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง224วันเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ว่าการที่ท่านเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ชิมไปบ่นไปแล้วได้รับค่าตอบแทนขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 265 ซึ่งห้ามสสหรือรัฐมนตรีรับผลประโยชน์อื่นเกินหน้าที่ทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งคนที่ 7 ปรีดีพนมยงค์นายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ 7 เป็นนักกฎหมายนักวิชาการนักการทูตนักปฏิวัติและรัฐบุรุษอาวุโสชาวไทยดำรงตำแหน่งวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2489 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2489 ปรีดีพนมยงค์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง 152 วัน และต้องลี้ภัยทางการเมืองเพราะการเมืองไทยหลังการปฏิวัติ 2475 เต็มไปด้วยความขัดแย้งและอำนาจการต่อต้านกลุ่มอนุรักษ์นิยมความขัดแย้งระหว่างคณะราษฎรด้วยกันและความพยายามโค่นล้มรัฐบาลซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญอย่างกบฏวังหลังในปี 2492 ทำให้เขาหมดอำนาจและต้องลี้ภัยถาวรไปต่างประเทศคนที่ 8 พจน์ สารสินนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ 9เป็นนักการเมืองอาจารย์และนักการทูตชาวไทยดำรงตำแหน่งวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2500 ถึงวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2501 พจน์ สารสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง 102 วันพอหมดวาระตามกฎหมายหลังการเลือกตั้งปี 2500 และจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ได้จัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาแทนแม้จอมพลสฤษดิ์จะอยากให้ดำรงตำแหน่งต่อแต่พจน์ สารสินปฏิเสธและกลับไปดำรงตำแหน่งเลขาซีโต้ตามเดิมคนที่ 9 อนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 32 เป็นนักธุรกิจและนักการเมืองไทยดำรงตำแหน่งวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2568 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2568 อนุทิน ชาญวีรกูลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง 96 วันก็ได้ลงนามทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเปิดทางไปสู่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ทั่วประเทศภายหลังเกิดความขัดแย้งอย่างหนักจากประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญคนที่ 10 สมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ 26 อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในรัฐบาลสมัครสุนทรเวชอดีตผู้พิพากษาอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมและอดีตปลัดกระทรวงแรงงานดำรงตำแหน่งวันที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2551 ถึงวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2551 สมชายวงศ์สวัสดิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง 75 วันเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคพลังประชาชนและตัดสิทธิทางการเมืองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค 5 ปีทำให้สมชายวงศ์สวัสดิ์ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปโดยปริยายคนที่ 11 พลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 19 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกและรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติซึ่งก่อรัฐประหารเมื่อพ.ศ. 2534 ดำรงตำแหน่งวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2535 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 พลเอกสุจินดาคราประยูรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง 47 วันเพราะเกิดการลุกฮือต่อต้านพลเอกสุจินดาซึ่งตามมาด้วยการปราบปรามประชาชนอย่างโหดร้ายทำให้มีผู้เสียชีวิต 44 รายบาดเจ็บ 1,728 รายและสูญหายอีก 48 รายทำให้รัฐบาลของสุจินดาต้องหลุดพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคนที่ 12 ทวีบุญญเกตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 5อดีตประธานรัฐสภาไทยหนึ่งในคณะราษฎรสายพลเรือนและขบวนการเสรีไทยผู้ก่อตั้งครุสภาและเป็นผู้แต่งหนังสือเรื่องพ่อสอนลูกดำรงตำแหน่งวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2488 ทวีบุญญเกตดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง 17 วันเพื่อรอให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาปรีดีพนมยงค์ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้แต่งตั้งทวีบุญญเกตเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนายทวีได้นำคณะรัฐมนตรีลาออกเพื่อเปิดทางให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเข้าจัดตั้งรัฐบาลตามที่ตกลงกันไว้
คลิปนี้กวางได้รวบรวม 12 นายกรัฐมนตรีไทยที่ดำรงตำแหน่งไม่ครบปีมาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกวางต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ